718 Spider GT4 RS วันก่อนเพิ่งไปรับรถของพอลที่เมืองไทยมานะครับ วันนี้มาเยอรมันก็ได้ Ruby Stone GT4 RS เบรกเหล็กเหมือนกันด้วยเป็นอู่ดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Filmสวัสดีครับเต้นอู่ดูโอได้รับเชิญมาที่งาน 50 ปี Porsche Turbo Workshop ที่สุตการ์ดนะครับไหนๆมาถึงแล้วผมก็เลยขอรถเขามา Test Drive ด้วย ก็ขอ Spider RS ไปไม่เชื่อว่าเขาจะให้มานะปรากฏเขาให้มาก็เขาส่งเปเปอร์ตัวนี้มาให้ก่อนนะครับเริ่มต้นก็จะเป็นว่า schedule คืออะไรผม Test Drive ได้ประมาณวันครึ่งนะฮะก่อนที่จะไปเริ่มงาน Turbo ในคลิปที่ผ่านไปแล้วนะครับก็ Spider RS เนี่ยวันก่อนเพิ่งไปรับรถพอมาที่ 60 Cafe ใช่ไหมของพอเขาที่ Impact ก็ขอมาได้รถมาเขาส่งสเปคชีตมาให้ดูก่อนนะครับก็จะเป็น Spider RS สี Ruby Star Neo สีโปรดผมด้วยเลยนะคันนี้ก็จะเป็นเบรกเหล็กนะเป็น PDK เพราะว่า Spider RS เนี่ยเป็น PDK หมดนะครับมีอะไรบ้างอ่ะเนี่ยก็จะบอกว่าสีอะไรออปชันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยเป็น bucket seat เป็นหนังสลับกับ Restec ใช่ไหมก็มี Restec ตรงกลางนอกนั้นก็จะเป็นพวกแบบตัว power train อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นที่บอกเมื่อกี้นะครับเป็น PDK 7 speed นะครับรถคันนี้เนี่ยมันก็จะมีนอกนั้นก็มาตรฐานนะเนาะ interior accessory นู่นนี่นั่นมาที่ information ดีกว่ารถคันนี้เนี่ยอย่างที่พูดในวิดีโอที่แล้วไปแล้วเนี่ยมันมีแรงม้าอยู่493แรงม้า493 494มัน500 PS อะเปลี่ยนเป็นแรงม้าก็493 94แรงม้า450นิวตันเมตรนะครับทอร์กนะฮะแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่real weight นะไม่ใช่ dry weight นะ real weight เนี่ยคือ 1,485 กิโลคือเบามาก power to weight ratio สูงมากๆนะครับ0 ถึง 100 3.4 วิ0 ถึง 200 10.9 วิท็อปสปีดเมื่อกี้ผมเห็นอยู่มัน300มั้ง308 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมั้งซึ่งผมว่าผมคงเทสไม่ถึงรอบนี้นะครับแล้วก็มาที่ตัวรถเขาก็จะเนี่ยส่งรูปมาให้ดูก่อนรถหน้าตาแบบนี้นะนี่ภายในเป็นแบบนี้นะ PDK Alcantara สี Ruby Star นะเขาส่งเปิดประทุนมาให้เลยไปดูรถตัวจริงกันได้รถมาแล้วดูซิเขาให้รถมาเท่าไหร่ 4,936 กิโลเอาละน้ำมันเต็มถังเรนจ์อยู่500กว่าโลเราจะไปไหนกันดีเราไปตาน Black Forest อีกแล้ววันนี้จะกลับไป Black Forest นะครับจะไปลองขับที่ครั้งที่แล้วไปขับกับพี่เต้นด้วย GTS แต่วันนี้จะเอาคันนี้ไปเดี๋ยวไปใกล้ๆค่อยเปิดประทุนตอนนี้มันยังไม่ได้สวยอะไรอยู่ในเมืองไม่รู้จะเปิดประทุนมาทำไมเนาะเราก็สปอร์ตไหมExhaust หน่อยใช่ไหมก็ต้องกดสปอร์ตกับกด Exhaust นิดนึงจะได้เท่ๆแอร์ก็ออโต้ไปไม่เป็นไรอย่าคิดอะไรมากช่วงล่างดีมากก็ปิดกระจกข้างนี่ขึ้นมานะลมก็เข้านิดหน่อยแต่ไม่ได้เข้าแบบขับรถไม่ได้อะก็สนุกนะคิดว่ารถคันนี้ทำมาเป็น Ultimate Road Car มากๆคือเสียงที่หูนี่มั่งแบบตลอดเลยก็เมื่อกี้ลองเปิดกล้องอีกตัวอัดดูไม่รู้ได้เสียงขนาดไหนหรือเสียงลมเข้าหมดก็ไม่รู้นะตอนนี้อยู่ในเมืองก็ขับประมาณ 3-40 ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกปุ๊บมันก็จะเป็นเร็วๆคือเส้น B Road ระหว่างเมืองที่เนี่ยสนุกมากเพราะว่ามันเป็นถนนเส้นเล็กๆแล้วก็ความเร็วลิมิตมาประมาณ100-120 ตลอดทางก็ขับกันค่อนข้างเร็ว
ตอนนี้อยู่สวยมากๆนะครับเป็นทางที่จะไปเส้นที่เป็นเขาบอกเป็นวังเยอะๆนะก็นี่ก็ขับผ่านมาหลายวังมากแล้วข้างๆก็เป็นเรียบแม่น้ำข้างหน้าก็เป็นแบบถนนยาวๆเรียบๆนะครับข้างๆก็เป็นที่ปั่นจักรยานคือเมืองก็สวยมากเมืองนี้เป็นเมืองแบบแคมปิ้งน่ารักมากเป็นเมืองน่ารักมากถนนเส้นเบอร์ 37เนาะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพูดจริงรถคันนี้เป็นเหมาะกับรถที่ออกรถทริปมากถ้าเกิดอากาศมันไม่ร้อนน่ะเมืองไทยน่าจะใช้แบบนี้ได้ปีหนึ่งไม่กี่เดือนเนี่ยอยู่ที่นี่โคตรมีความสุขโคตรสนุกแล้วซาวด์แทร็กรถคันนี้แม่งสุดยอดเดี๋ยวอยู่บนเขานะถ้ากดแบบ 9,000 RPM ได้นะมันจะแบบสนั่นมากๆคือพออยู่บนไฮเวย์ใช่ไหมแล้วก็กดแบบเป็นสปอร์ตsuspension ใช่ไหมทุกอย่างเปิดเต็มที่โอ้โหขับมันมากขับ200กว่าเลยพออยู่ในเมืองก็เอาสปอร์ตออกเอาช่วงล่างสปอร์ตออกแล้วก็ท่อก็เปิดไม่ให้ดังมากก็ซีวิไลซ์ตรงนี้ไม่มีสปีดลิมิตนะแล้วก็คันหน้าเป็นป๊อร์ชเทอร์โบนำอยู่ก็น่าจะสนุกเดี๋ยวลุยเนี่ยครับเสียง 9,000 รอบไม่บอกนะว่าขับอยู่เร็วเท่าไหร่แต่มันมีเทคนิคนะเอาหัวกดติดเบาะไว้แล้วหมวกไม่หลุดไปเลยจ้า let's go บ้าบอมากเมื่อกี้เจอเพื่อนข้างหน้าเป็นPorsche เนี่ยแหละก็ 718 Cayman GT4 เนี่ยก็แต่งมายกปีกอะไรมากันชุดใหญ่ก็ซิ่งดูยางก็รู้แล้วแม่งใส่คับ 2R ขึ้นเขาโอเคเพื่อนเต็มที่แม่งออกตัวมีวอร์มยางด้วยไหมก็คุยกันเสร็จก็ออกตัวมาวอร์มยางก็ลงเขากันมาสนุกพอเริ่มรถติดผมก็เบาฮะแม่งเจอมอเตอร์ไซค์ไอ้บ้านี่ดันไปบี้มอเตอร์ไซค์ผมก็ตามห่างๆแบบเดี๋ยวมันชนกันล้มแต่เหมือนมอเตอร์ไซค์เล่นด้วยเนี่ยเขาขับมาอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาขับเร็วนะขับเก่งใช่ก็สนุกดีครับมาเล่นปอร์เช่ที่ไหนก็มีเพื่อนมาถึงก็เจอเพื่อนก็ทักแล้วก็พาขับรถแนะนำร้านนู่นนี่นั่นแนะนำที่เที่ยวอีกต่างหากว่าแบบเดี๋ยวไปดูมิวเซียมนู้นมิวเซียมนี้แบบเจ๋งมากเลยขอบคุณมากนะครับได้เวลาแวะกินข้าวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Bergenstraße ก็เป็นถนนที่เรียกว่าตามเลาะแม่น้ำสวยมากๆเรียบสุดๆคือเปิดสปอร์ตโหมดเปิดช่วงล่างแข็งมาเต็มที่ขับมาตลอดทางความเร็วไม่ได้เยอะนะครับประมาณ100อะไรเงี้ยแต่ว่ามันสวยมันเป็นแบบถนนที่คาบไประหว่างภูเขาซึ่งที่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบคาบแคบมันจะเป็นกว้างๆซึ่งเราจะเห็นได้แบบทุกอย่างเลยตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟเขานะพอดีมีร้านนี่เดี๋ยวจะมาแวะดูเจ้าของร้านเขาส่งขึ้นมาดูข้างบนตรงนี้จริงๆเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันมันเป็นเรือเฟอร์รี่เป็นแพเล็กๆข้ามไปฝั่งนู้นเกาะนู้นข้ามไปเฮนเดนเบิร์กได้ไปเฮนเดนเบิร์กได้หรือเดี๋ยวผมขับไปทางนี้ต่อก็จะไปขึ้นสะพานไปเฮนเดนเบิร์กเหมือนกันของร้านน่ารักมากเลยคุยกับเราแบบเป็นกันเองสุดๆแต่เขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะใครมาก็เผื่อกันหน่อยแล้วกันแล้วก็อยู่เยอรมันนะครับต่างจังหวัดก็เปิดรถทิ้งไว้ได้เลยไม่มีปัญหาลืมเล่าไปเรื่องนึงเมื่อกี้ลุงเจ้าของร้านไม่รู้มามุกไหนสงสัยจะถูกใจมากบอกถ้าอยู่ไปลงโซเชียลมีเดียนะใครอยากได้บ้านแถวนี้มาบอกไอนะไอให้ฟรีเลยมีหลายหลังสงสัยเขาอยากให้แบบมีแบบคนมาอยู่มากขึ้นเพื่อจะได้เปิดคอมมูนิตี้มั้งใครสนใจบอกนะครับมีอีเมลลุงแล้วเดี๋ยวส่งมาบอกลุงให้ใครอยากได้บ้านฟรีที่เยอรมันว่ามานี่กำลังจะข้ามสะพานนะไปฝั่งนู้นที่เมื่อกี้ลุงเขาบอกว่ามีเรือเฟอร์รี่อยู่ที่โรงแรมเขาอะว้าวข้ามสะพานตรงนี้ก็เป็นเมืองที่เป็นแบบ Castle Town แล้วน่าเจ๋งนะ
เปลี่ยนมุมบ้าง ตอนนี้เรากำลังไปปราสาทชื่อไฮเดนเบิร์กนะครับก็เป็นปราสาทดังของที่นี่เขาเปิดหลังคาทั้งวันซิ่งอยู่ตอนนี้ก็โอเคนะทุกคนเขาเปิดกันที่นี่อากาศมันดีมากเลยมีแค่ประมาณ20องศาอย่างเงี้ยมีใครอยากเดาไหมวรรณพัฒน์อยากเติมอะไรนี่เขามีอย่างงี้ E95 95 E10 95ธรรมดาแต่สิ่งที่นภัทรต้องการเติมคืออัลติมา102นะจ๊ะป้าบเข้าให้ไปเลยอัลติมา102ฟาบลิตรละ 10.9 ยูโรเหรอแต่เพื่อความมันเราจัดไปครับ เพื่อคอนเทนต์ว่าปั๊มนี้นะมายุโรปใครมาอย่าได้พลาดนะเอโรอะไรเนี่ยคราวที่แล้วมากับพี่เต้น GTS ก็เติมแบบนี้กินข้าวลูกกินข้าว102กินเข้าไปอันนี้คือข้างหลังของวังเฮนเดอร์สเบิร์กนะครับผมก็มาได้แค่นี้แหละมาคนเดียวอ่ะก็จอดรถมั่วๆแล้วก็ถ่ายไปมั่วๆและแน่นอนเรามีตำรวจคอยยืนเขียนตัวรถอยู่ทุกคันนะครับที่จอดถ้าเกิดเขาเดินไปถึงรถผมก็โดนเช่นกันเอาเรื่องจริงมาคุยกันไหมเรื่องจริงมาคุยกันก็คือว่าตอนนี้รถมันติดแบบติดที่เหี้ยคือประมาณว่าแบบเขาทำถนนน่ะแม่งก็เลยแบบโหดร้ายมากเนี่ยแดงเถือกก่อสร้างจ้ะเหมือนเมืองไทยเด้เราก็หน้าต่างไม่ได้ปิดง่ายๆเนาะที่ต้องคลุมไว้เนี่ยเพราะว่าสู้แดดไม่ไหวแล้วก็ที่ทำไมถึงถามว่าทำไมอยู่บนทางด่วนถึงไม่ปิดหน้าต่างเพราะว่าพออยู่บนออโตบานเนี่ยมันวิ่งไม่มีสปีดลิมิตใช่ไหมแต่รถคันนี้ถ้าเกิดปิดหลังคาไว้เนี่ยมันได้แค่200กับ5กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วว่ามันก็จะวอร์นิ่งขึ้นอยากขับเร็วกว่านั้นก็ต้องถอดหลังคาก็มาถึงจุดพักชมวิวนะของที่นี่ก็ฝนแม่งก็กำลังจะตกนี่เขาเป็นที่จอดรถงี้ก็เป็นขึ้นเขาของเขาอ่ะก็เป็นทางบนเขาสวยๆฝนเริ่มลงเม็ดเขามีที่จอดดีๆเราไม่จอดนะครับเราก็ต้องมาจอดแบบนิดนึงคนเล่นป๊อตนะครับพอมาถึงปุ๊บก็เจอเพื่อนทันทีเพื่อนทักจอดทักเลยฟับนั่นโอ้โนเพื่อนจอดทักครับดูรถเพื่อนที่มาทักครับShark Blue GT4 RS เขาจำทะเบียนได้ด้วยนะเขาถามเลยบอกว่าคันนี้เป็นรถของ Porsche Factory เขาเอามาให้ยูใช้ใช่ไหมเขา extend wing ขึ้นมาด้วยนะ nice very nice เห็นไหมตรงนี้มันคือ extension รถเข้ามาให้ยืมขับ2วันนภัทรจัดไป748กิโล748กิโลอันคุ้มค่าจบการเทส718 Spider RS นะขับไปวันครึ่งสนุกเป็นบ้าเป็นรถที่สุดยอดอ่ะคือบนไฮเวย์ก็ดีมากๆนะครับกดทุกอย่างสปอร์ตหมดปุ๊บมันกลายเป็นรถที่แบบเกาะถนนแบบไม่น่าเชื่อว่ารถไม่มีปีกใหญ่ๆไม่มีลิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันเกาะได้ขนาดนี้พอเข้ามาในเมืองหรือลงไปบนเขาก็เอาช่วงล่างออกคือทำให้เป็นช่วงล่างปกติไม่เฟิร์มนะมันก็ซีวิไลซ์นุ่มขับ slow speed ในภูเขาอะไรเงี้ยได้ดีมาก
ก็รถที่ได้มาวันนี้เป็น 718 Spider RS สี Ruby Star นะเบาะ Bucket Seat เบรกเป็นเหล็ก ขอบคุณ Porsche Thailand โดย AAS นะครับ แล้วก็ขอบคุณ thank you Porsche Asia Pacific and Porsche Germany for renting me a car. Couldn't imagine you would let me borrow such car. Thank you so much. ขอบคุณครับ